คุณอภังกรครับผลเลือดของคุณออกมาแล้วคุณผลเลือดเป็นโพซิทีฟครับคุณติดเชื้อ HIV คุณติดเชื้อ HIV ติดเชื้อมาประมาณ 4-5 ปีแล้วติดได้ยังไงเนี่ยโดยหลักการเนาะเราไม่รู้หรอกว่าเราติดมาจากใครแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราต้องการที่จะทำการบวชทีนี้เราก็ไปตรวจเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่วัดเขามีให้เช็คทั้งสารเสพติดแล้วก็ผลเลือดเราก็ไปตรวจหมอเขาก็เลยแจ้งผลมาว่าเราติดเชื้อนะยอมรับเลยว่าพอรู้ปุ๊บร้องไห้อยู่ประมาณครึ่งวันแล้วก็จบวันแรกที่คนไข้มักจะทำก็คือว่าโทษตัวเองนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะหมอมักจะบอกคนไข้เลยว่าวันแรกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ HIV ทั้งนั้นนะฮะไม่จำเป็นต้องเข้าใจมันแค่รู้ว่าโรคนี้รักษาง่ายยาก็ง่ายมากยา side effect ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผลข้างเคียงไม่ค่อยเยอะแล้วก็วันแรกไปทำใจก่อนนะครับโอเคชีวิตต้องก้าวกันต่อไปอันดับแรกคือการดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการรักษายิ่งเร็วยิ่งดีพอได้ตรวจละเอียดจะได้เช็คว่ามีโรคอื่นแฝงอยู่ด้วยหรือไม่เช็คว่าตัวเองมีสิทธิการรักษาอะไรจะเป็นบัตรทองประกันสังคมข้าราชการก็ใช้บริการได้หมดถ้าโรงพยาบาลที่สะดวกไม่ตรงกับสิทธิ์ที่มีก็สามารถขอย้ายได้ค่าบริการและค่ายาต้านไวรัสไม่แพงและไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะต้องมีใครรู้ว่าเราเป็นอะไรเพราะการเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องปกติในช่วงแรกที่ยังต้องติดตามอาการละเอียดหน่อยก็อาจจะไป 2-3 เดือนครั้งแต่ถ้าแข็งแรงดีแล้ว6 เดือนครั้งก็ยังได้ครั้งแรกเลยกลัวมากกลัวว่าเขาจะรู้อะไรมากมายไหมกลัวจะเจอคนรู้จักหรือเปล่าเราจะไปทำอะไรไม่ดีที่ทำให้เขาสงสัยหรือเปล่าแต่พอเราไปสัมผัสแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็เหมือนคนป่วยไปหาหมอธรรมดาปกติเขาก็ไม่ได้มาบอกว่าคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้นะไม่น่ากลัวเลยครับถ้าเราไปสัมผัสจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะกลัวไปเองสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาก็คือการกินยาค่าที่คุณควรรู้จักเอาไว้ก็คือ CD4 หรือเม็ดเลือดขาวยิ่งสูงยิ่งดีและค่าไวรัสโหลดก็คือจำนวนไวรัสยิ่งต่ำยิ่งดีซึ่งการกินยาจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มและไวรัสลดลงเมื่อก่อนนี้การกินยาวันๆนึงอาจจะต้องหลายเม็ดหลายครั้งแต่เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นมากเต็มที่ก็แค่วันละครั้ง2 ครั้งและต้องกินยาให้ตรงเวลาเพราะถ้าไม่สม่ำเสมอการรักษาก็จะไม่ได้ผลทำให้เชื้อดื้อยาซึ่งจะรักษาได้ยากขึ้นบางทีแบบว่ายังอยู่ข้างนอกอยู่เลย2 ทุ่มครึ่งไม่ได้กลับบ้านเลยทำยังไงดีเลยอย่างเงี้ยยังอยู่กับเพื่อนอยู่เลยกินยาไม่สะดวกใช่ไหมฮะช้าไปชั่วโมงนึงนานๆทีไม่ได้เป็นไรคนที่ติดเชื้อเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีค่าไวรัสโหลดเป็นแสนหรือเป็นล้านเนี่ยถือว่ามีเยอะนะครับนะถ้าเป็นหลักหมื่นถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เวลาที่เรากินยาเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยหลักที่ไม่เยอะมากเนี่ยจะลงมาสู่เราเรียก undetectable ก็คือต่ำมากน้อยกว่า40น้อยกว่า20อะไรก็แล้วแต่จนเครื่องตรวจไม่เจอใช่ไหมฮะกลุ่มพวกนี้ใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะครับในการที่จะลงมาสู่ตรงนี้ไม่ได้เป็นปีอย่างที่เราเข้าใจกันอีกต่อไปแล้วอย่างแรกเลยคือเราโชคดีที่ว่าเราได้กินยาเม็ดเดียวเวลาเดียวมันแล้วแต่สุขภาพของคนเราครับพอทานยาปุ๊บไวรัสเราลดลงเยอะด้วยความที่เรารู้ตัวไวมันก็เลยยังไม่ขึ้นมากบางคนน่าสงสารมากเลยรู้ว่าเป็นแล้วก็กลัวอยู่นานไม่ได้รักษาเกิดจากความกลัวที่ไม่ได้อยากจะคุยต่อหรือไม่อยากจะรักษาต่อเนี่ยโทษตัวเองเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นบอกว่าทุกคนทำผิดกันได้แล้วแค่เราต้องเข้าใจว่าเราต้องแก้มันก็แค่นั้นเองนะครับปัจจุบันการรักษาและความเข้าใจของโรคเนี่ยมีมากขึ้นเยอะมากๆนะครับแล้วก็บุคลากรที่มีความเข้าใจในการรักษาเนี่ยก็มีเยอะขึ้นมากนะครับที่เหลือใช้ชีวิตตามปกติคุณยังคงทำงานได้ทุกอาชีพมีความรักมีลูกมีครอบครัวมีความสุขไม่ต่างจากคนที่ไม่มีเชื้อเพียงแค่กินยาเหมือนโรคประจำตัวอื่นๆและมีเพศสัมพันธ์แบบป้องกันเพราะคุณคือมนุษย์คนหนึ่งและการติดเชื้อไม่ได้ทำให้ความเป็นมนุษย์ของคุณลดลงหมอสอนคนไข้เสมอว่าเราให้คนไข้กินยาเพื่อคุณจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินยา6 เดือนปีนึงแล้วภูมิคุณกลับมาดีคุณสามารถใช้ชีวิตได้ปกติจริงๆแทบจะไม่มีข้อห้ามอะไรเลยในแง่ของสุขภาพสามารถมีลูกได้ผ่าตัดได้เที่ยวรอบโลกก็ได้นะสามารถออกกำลังกายหนักๆก็ได้คนไข้ไปเล่นไทรอัธลอนวิ่งมาราธอนก็มีเยอะแยะนะครับทำอะไรหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ทำได้หมดเลยนะครับร่างกายของเรามันก็ต้องอยู่ต่อไปเรายังต้องใช้ชีวิตต่อไปเราจะปล่อยให้โทรมลงไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ10 ปีเป็นมาเนี่ยเราอาจจะซุดลงไปจนถึงสุดเลยแต่พอเราทานยาปุ๊บ
มันก็อาจจะดีขึ้นมาสุดแล้วร่างกายแข็งแรงไม่มีผลอะไรเลยก็ได้เป็น untreatable ไปเลย